เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกินเพคะเผลอแวบเดียว8ปีก็ผ่านไปและซาลิมของเราก็9ขวบแล้วชิซาลิมพูดไม่ผิดเลยรานิโยดาลูกชายของเราเนอะเหมือนกับเจ้าไม่ผิดเขาให้ความสำคัญกับหัวใจ